นี่เวลาขึ้นก็สิหมุนหมุนหมุนแล้วเรือก็สิขึ้นมาวันนี้เรือก็ขึ้นมาเรียบร้อยแล้วนะคะขึ้นไปทั้ง2 ลำแล้วค่ะลำหน่อยก็ไปน้ำอุ้ยเบิงอากาศหนาวลมมันก็ยุบเห็นปะอากาศหนาวลมมันก็ยุบลง